อาปายให้อาหารกระต่ายกันอุ้ยเนี่ยไปนู่นน่ะไม่ไปถ่ายเหรอนู่นน่ะฮะตุ๊กตาหิมะโอลาฟอ่ะว้ายตรงนี้ล่ะสตรอเบอรี่เออใจอาปายให้อาหารกระต่ายกันพ่อจะให้อาหารกันเอาหนูเป็นอาหารกระต่ายไม่กินอ่ะกระต่ายไม่กินหรอกเด็กดื้อๆอย่างเงี้ยกระต่ายไม่ค่อยกินหรอกเฮ้ออะไรล่ะเหรอโอ้เอาไปแครอทเอาเข้าไปโอ้โดดกันใหญ่เลยอ่ะไหนเต่ามาให้ตัวที่หนูยังไม่ให้อ่ะให้ตัวที่หนูยังไม่ให้อ่ะเป็นตัวแล้วแหละเนี่ยโอ้โหสงสัยจะหิวจัดเนี่ยเต็มเลยเอ้ยเดี๋ยวเหยียบเขาลูกหมดแล้วเอามาหมดแล้วลูกไปเล่นชิงช้ากันดีกว่าโอ้โหนี่คืออะไรเด็กเลี้ยงแกะขึ้นได้ไหมคะได้เอาฮึบผ้าอึบฮึบเอาขึ้นได้1 2 3อันนั้นมันไม่สูงอันนี้มันสูงเหมือนกันนะท่านั้นเนี่ยนายขึ้นไปแล้วแบ่งให้หน่อยสิอ๋อนี่เฮ้ยยังไงเธอไปตูดไปอีกสิลูกไม่ต้องกลัวเหมือนไหมคะเหมือนที่เขาเคาะเลยใช่หรอไม่ผักนะพอจับ ดีไหมคะ
พอแล้วอ่ะลงวึดลงมาอึ๊บอุ้ยคือว่าพ่ออยากนั่งงูนไงนั่งทำไมต่อไม่เอาอะไรอ่ะเอาก็นกมาอยู่ก็อย่างนั้นเนี่ย ไปดักข้างหน้าสิ รู้แล้วเดี๋ยวสิยังเดินไม่ถึงเอ้ยมาเร็วค่ะมาฮึบเดินมาเร็วเขาไล่หลังมาแล้วเร็วโถ่เอ้ยซอมบี้กลัวเชือกขาดอยู่ด้วยนะพ่อกลัวเชือกขาดโถ่เอ้ยอยากเล่นอีกไปเร็วจับเวลา1 2 3เฮ้ยเฮ้เอาไปตรงนู้นสิพ่อขึ้นไม่ได้อันนี้หนูขึ้นได้พ่อแกะดูทำหน้าซะก่อนโอ้โหทำตาหน้าทำตาไม่ต้องแล้วแม่พ่อนี่เขามียาฟางให้เขาอยู่แล้วลูกเขามีฟางให้ควายเขาอยู่แล้วไปอ้าวโอ้โหเอาไม่ได้นี่ไงล่ะแต่คนนี้ไม่ให้ลูกออกกำลังกายบ้างเลยไงนี่คือว่าไม่อยากให้ลูกกระโดดเพราะว่าลูกจะเมื่อยแล้วลูกจะให้อุ้มใช่ไหมเฮ้ยโอ้ยหนูไม่นั่งทีช้าหรอกพ่อบอกว่าเอาอีกแล้วพ่อจะมานั่งถึงช้าอีกแล้วพ่อโอ้จะกลับมาแล้วคะโอ้ไปลงเลยno ไปอันนี้มีของฝากนะคะที่พ่อเจออะไรที่ฟาร์มแกะอุ้ยนี่จะออกแล้วแต่ว่ามาเจอคนของฝากก่อนโอ้น่ารักไหมคะตัวใหญ่กับตัวเล็กวางนี่ไงเล็กของแม่ค่ะนี่ไงตังอย่าไปเล่นของเขาสินี่ไงที่แม่ถ่ายกับแม่ตอนนั้นน่ะแม่จำได้ใช่นี่ไงตัวตาเหลือกๆที่แม่ถ่ายด้วยจำได้ปะพวกนี้ไม่เอาหรอกปลาเล็บ
ตอนนั้นแม่ถ่ายรูปกระตาเหลือง อะไรนะทายเซราทัศน์ ที่แม่ถ่ายรูปไง ทาย ที่แม่เอาให้อมตังดูไง เอามาข้างหน้าดินะ มาข้างหน้าอยู่ตรงนี้อยู่นั้นอยู่เนี่ยวิแกะหัวโยกได้ แต่เบาๆน่ารักนะเอาไปดีกว่าเร็วได้ไปที่ อ่ะ อื่นต่ออีกแล้ว เรียกว่า